วัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะหนึ่งในเรื่องที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดูแลตัวเองก็คือ1จะต้องใช้เงินเยอะ2จะต้องใช้เวลามากนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกกิจกรรมการดูแลตัวเองจะเป็นแบบนั้นหรอกค่ะวันนี้นัดก็เลยอยากจะมานำเสนอวิธีที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้ง่ายๆและก็ทำได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมายเลยนะคะใช้แค่กระดาษปากกาแล้วก็เวลา2นาทีเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่นัทจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือการเขียนบันทึกแบบย่อนะคะแค่2นาทีเท่านั้นแน่นอนว่า journal routine แบบเต็มของนัทเนี่ยมันจะยาวกว่านี้นะคะแต่ว่าถ้าวันไหนที่นัทเหนื่อยจริงๆง่วงจริงๆเนี่ยนัทก็จะทำเท่าที่เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่านัททำยังไงค่ะการเขียนบันทึกเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเกิดการทบทวนตนเองนะคะเราจะได้ทบทวนความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำของเราในวันนั้นๆว่าเป็นยังไงมันก็จะช่วยให้เรารู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วก็นำไปสู่วิธีการแก้ปัญหาในหนทางใหม่ๆแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อนค่ะถ้าคุณพร้อมแล้ววันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะก็อย่างที่นัดเล่าไปในตอน journal นะคะว่าการเขียนบันทึกเนี่ยมีหลักๆอยู่2แบบก็คือการเขียนแบบ free flow แบบปล่อยไหลออกมาเลยกับอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้คำถามนำนะคะซึ่งนัดได้เรียนรู้ถึงพลังของการเขียนบันทึกก็จากการเขียนบันทึกแบบ free flow ก่อนค่ะวิธีการเขียนแบบ free flow ที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คงจะเป็นการเขียนไดอารี่เนาะแต่ว่าวิธีการเขียนบันทึกแบบที่ทำให้นัดเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองจริงๆเนี่ยวิธีการที่เรียกว่า morning pages ของจูเลียคาเมรอนค่ะก็เขียนด้วยวิธีการ morning pages แบบนั้นอยู่เป็นปีนะคะก็เลยได้สัมผัสถึงผลที่มันเกิดขึ้นพลังของการเขียนบันทึกที่มีต่อสุขภาพอารมณ์สุขภาพจิตแล้วก็จิตวิญญาณค่ะถ้าใครที่แบบตกอยู่ในความยากลำบากมากๆแบบชีวิตแบบดาร์กแบบมืดมนสุดๆเนี่ยนัดก็จะแนะนำเลยนะคะว่าวิธี morning pages เนี่ยมันดีมากจริงๆค่ะแต่ว่าในตอนนั้นน่ะเรายังอายุน้อยเรายังมีเวลามากกว่านี้ค่ะเวลาที่นัดเขียน morning pages บางครั้งเนี่ยก็ใช้เวลามากถึง 2-3 ชั่วโมงเลยนะคะซึ่งเราในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่พร้อมที่จะใช้เวลามากมายขนาดนั้นกับการเขียนบันทึกค่ะทุกวันนี้นัดก็เลยเลือกที่จะทบทวนตัวเองด้วยวิธีการใช้คำถามนำแทนนะคะเวลาที่เราใช้คำถามนำก็คือว่ามันจะมีชุดคำถามที่เราเตรียมพร้อมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเราก็แค่ตอบคำถามนั้นปึ๊กลงมาเท่านั้นเองค่ะแน่นอนว่านัดเองก็โตขึ้นได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองอะไรมากๆขึ้นรวมทั้งประกอบร่างสร้างชุดคำถามที่เหมาะสมสำหรับตัวเองขึ้นมานะคะวันนี้นัดก็จะมาแบ่งปัน3คำถามที่นัดคิดว่ามันดีมากและเพียงพอมากสำหรับการทบทวนตัวเองนัดเรียกวิธีการนี้ว่าบวกลบถัดไปมาดูคำถามพวกนี้ทีละข้อกันค่ะคำถามที่1บวกเรื่องยอดเยี่ยมวันนี้คือคำถามข้อนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับ gratitude journal แต่ว่าง่ายกว่าค่ะ gratitude journal ก็คือการเขียนบันทึกว่าวันนี้เรารู้สึกขอบคุณอะไรบ้างแต่ว่าสำหรับคนที่ขอบคุณไม่เป็นเลยเนี่ยแล้วอยู่ดีๆจะให้เขาไปเขียนบันทึกขอบคุณสรรพสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันหนึ่งเนี่ยนัทรู้สึกว่ามันก็เป็นการฝืนใจเขาเกินไปเพราะว่าอย่างที่เล่าไปในตอนขอบคุณนะคะว่าการที่เราจะรู้สึกขอบคุณได้ก็เป็นเพราะว่าสายตาของเราสามารถมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันได้เราถึงรู้สึกขอบคุณได้จนเป็นปกติดังนั้นถ้าเกิดเริ่มต้นที่การเขียนบันทึกขอบคุณเลยเนี่ยมันก็อาจจะยากแล้วก็ฝืนใจเกินไปสำหรับหลายๆคนนะคะนัทก็ได้มาค้นพบคำถามข้อนี้นะว่าวันนี้มีเรื่องยอดเยี่ยมอะไรเกิดขึ้นบ้างทันทีที่เราเปลี่ยนคำถามทันทีที่เราแบบถามตัวเองว่าแล้ววันนี้มีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างมันจะเป็นการปรับจูนสมองของเราอัตโนมัติเพื่อหาคำตอบมาตอบให้กับคำถามนี้นะคะว่านั่นสิแล้ววันนี้มีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างหรอก็อาจจะเป็นวันนี้ขับรถเข้าห้างแล้วได้ที่จอดเลยไม่ต้องวนหาหรือว่ากับข้าวที่พี่คนนั้นหิ้วมาฝากโหอร่อยมากเลยหรือว่าอยู่ดีๆวันนี้ก็ได้คุยกับเพื่อนในที่ทำงานแล้วก็มีบทสนทนาที่แบบดีมากๆลึกมากๆเลยนะเนี่ยค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไปมองแต่เหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิตโอเควันที่มันมีเหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คงจะตอบง่ายแหละเช่นวันนี้ได้ดูคอนเสิร์ตนักร้องที่ชอบวันนี้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าวันนี้ได้เดทกับแฟนเหตุการณ์ใหญ่ๆแบบนี้โอเคมันตอบง่ายอยู่แล้วแต่365วันเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกวันการที่เราสามารถมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันทำให้เรารู้สึกดีพวกเนี้ยนี่ต่างหากที่จะทำให้วันแต่ละวันของเราใน365วันและตลอดไปเรารู้สึกถึงความชื่นใจได้เป็นจนเป็นปกตินะคะแล้วเวลาเขียนตอบเนี่ยไม่ต้องเขียนตอบยาวไม่ต้องคิดว่าแบบเขียนส่งรายงานอาจารย์นะคะเขียนตอบมาแค่สั้นๆก็พอเขียนมาแค่แบบคำสองคำหรือว่าสักประโยคสองประโยคก็พอนะคะคำถามที่2ลบอะไรที่เรายังทำได้ไม่ดีแต่เราอยากเห็นมันดีขึ้นเวลามีเหตุการณ์ไม่ดีเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดังใจเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมนุษย์เราจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นการกรอภาพเก่ากลับขึ้นมาฉายซ้ำนะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราทะเลาะกับใครสักคนเนี่ยการทะเลาะนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จบแล้วแต่ว่าเป็นฟังก์ชันนี้แหละในสมองของเราที่จะดึงภาพเก่ากลับมาฉายซ้ำแล้วมันก็เลยทำให้เราทะเลาะกับคนคนนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวของเราร่างกายของเรามันแยกแยะไม่ได้นะคะว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่หรือว่านี่คือสิ่งที่แค่อยู่ในความคิดเท่านั้นพอร่างกายของเรามันแยกแยะไม่ได้ก็เลยทำให้เราเกิดอาการเครียดวิตกกังวลวางไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็นอนไม่หลับนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนค่ะแทนที่จะปล่อยให้เกิดการตีฟุ้งตีฟูอยู่ในหัวแบบนี้เราเปลี่ยนมาเขียนมันลงไปในกระดาษมันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งค่ะนั่นก็คือเราจะมองเห็นปัญหาได้ชัดขึ้นจิตวิทยาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า generation effect อยู่ค่ะก็คือว่าทันทีที่เราเชื่อมโยงตัวเองอย่าง active เข้าไปกับข้อมูลในที่นี้ก็คือใช้มือเขียนข้อมูลลงไปในกระดาษนะคะมันจะทำให้เกิดการไปกระตุ้น cognitive process ก็เลยทำให้เรารับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนขึ้นคือแทนที่เราจะปล่อยมันฟุ้งกระจายอยู่ในหัวแล้วก็วนฉายภาพซ้ำแบบเนี้ยพอเราเขียนสิ่งนั้นลงไปในกระดาษมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นการรับรู้ว่าตอนนั้นที่เราเผชิญสิ่งนี้อยู่เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นถูกหรือเปล่าเราตีความด่วนสรุปไปไหมหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจอะไรเราผิดอยู่หรือเปล่าแค่เชื่อมโยงตัวเองอย่างแอคทีฟกับข้อมูลเนี่ยเขียนมันลงไปในกระดาษมันจะทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนขึ้นมันจะทำให้เราเกิดการทบทวนเหตุการณ์นั้นในแง่มุมใหม่ๆที่ตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเราอาจจะยังนึกไม่ถึงได้ขนาดนี้ค่ะดังนั้นสำหรับคำถามข้อที่2เนี่ยเราจะต้องจริงใจกับตัวเองแล้วก็เขียนลงไปค่ะว่าอะไรที่เรายังทำได้ไม่ดีแต่ว่าเราอยากเห็นมันดีขึ้นที่3ถัดไปบวก1การกระทำเล็กๆอะไรที่คุณสามารถลงมือทำดูได้เลยคำถามข้อนี้เป็นคำถามที่นัทชอบมากนะคะแล้วก็ได้คำถามข้อนี้มาจากคุณไบรอัน จอห์นสันค่ะมันเป็นคำถามที่ท้าทายให้เราคิดเล็กนะคะ1การกระทำเล็กๆอะไรที่เราสามารถลงมือทำได้เลยวันนี้พรุ่งนี้เวลาที่เราเจอปัญหาเนี่ยหลายๆครั้งเราก็จะมองมันใหญ่เหมือนเป็นมอนสเตอร์ที่แบบเราจัดการไม่ได้สุดท้ายเราก็จะแบบยืนแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่เป็นสุดท้ายก็ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยค่ะเพราะว่าเรามัวแต่คิดว่าโอ้มันใหญ่โตมากเลยต้องใช้เงินทุนต้องใช้เวลาต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะมากๆเพื่อที่จะมาจัดการมันพอเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงสุดท้ายเราก็ไม่ทำอะไรเลยสักอย่างแต่กับคำถามนี้คำถามบวก1การกระทำเล็กๆอะไรที่เราจะลองลงมือทำดูมันเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดในสมองของเราให้ค้นหาคำตอบมาค่ะว่าการกระทำเล็กๆอะไรกันนะที่เราสามารถทำได้เลยมันอยู่ภายใต้ขอบเขตความสามารถณตอนนี้ของเรามันอยู่ในขอบเขตเงินทุนที่เรามีขอบเขตที่เราสามารถจัดการได้ง่ายๆไม่ได้ต้องใช้ความพยายามมากมายอะไรแล้วเราสามารถลองทำดูได้เลยวันนี้พรุ่งนี้เช่นสมมุติว่าถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักแล้วคุณคิดว่าวิธีการแก้ปัญหาของคุณคือจะต้องไปเทคคอร์สเรียนทำอาหารคลีนก่อนซึ่งแค่
ค่คิดว่าจะต้องไปเทคคอร์สเรียนทำอาหารคลีนก่อนเนี่ยก็ดูจะต้องใช้ความพยายามมากมายมหาศาลแล้วนะคะในทางกลับกันบวกหนึ่งการกระทำเล็กๆที่คุณสามารถลองทำดูได้เลยก็คือคืนนี้ก่อนเข้านอนวางรองเท้าวิ่งกับถุงเท้าไว้ข้างเตียงเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เช้าถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณเห็นรองเท้าถุงเท้าวางไว้พร้อมแล้วคุณก็จะจำได้ว่าอ๋อฉันตั้งใจว่าเช้านี้จะออกไปวิ่งคุณก็จะออกไปวิ่งว่าคุณเป็นคนติดดูซีรีส์นะคะดูถึงตี 3 ตี 4ไม่ยอมหลับยอมนอนเนี่ยการกระทำเล็กๆที่คุณสามารถลองทำดูได้เลยก็อาจจะเป็นตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอน 4 ทุ่มนะคะเวลาที่นาฬิกาปลุกดังขึ้นมาเนี่ยก็คุณจะได้เกิดการเตือนสติตัวเองว่าหมดเวลาดูซีรีส์ของฉันแล้วได้เวลาจะต้องไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนได้แล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะคำถามการกระทำเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นการท้าทายเราให้แตกการกระทำลงมาให้เล็กที่สุดจนมันเป็นการกระทำที่เล็กมากที่เราสามารถลงมือทำดูลองทำได้เลยวันนี้พรุ่งนี้ทันทีนะคะเขียนลงมาให้มันเป็นการกระทำสั้นๆง่ายๆที่มันจะท้าทายตัวคุณให้ลองลงมือทำดูในวันถัดไปค่ะนี่ก็คือ3คำถามที่คุณสามารถลองหยิบไปทำดูได้เลยนะคะบวกลบแล้วก็ถัดไปค่ะสิ่งหนึ่งที่นัทจะต้องบอกไว้ก่อนนะคะก็คือว่าสำหรับตัวนัทเองซึ่งนัทเป็นคนชอบเขียนใส่กระดาษการเขียนในกระดาษเป็นสิ่งที่ง่ายและได้ผลสำหรับนัทมากที่สุดแต่ว่าตัวคุณเองก็จะต้องรู้นะคะว่าตัวเองเหมาะกับอะไรเช่นบางคนน่ะสะดวกกับการพิมพ์ลงไปในมือถือบางคนชอบเขียนใส่ iPad ถ้าแบบนั้นง่ายกว่าสะดวกกว่าสำหรับคุณก็ตามสบายเลยค่ะตามสะดวกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงตัวกลางเท่านั้นที่ทำให้เราสามารถเขียนบันทึกได้นะคะสิ่งที่สำคัญกว่าคือวิธีไหนที่มันง่ายที่ทำให้คุณสามารถลงมือทำซ้ำได้ง่ายนะคะเพราะว่าเราจะได้รับประโยชน์จากการเขียนบันทึกก็ต่อเมื่อเราลงมือทำซ้ำเขียนบ่อยๆทบทวนตัวเองบ่อยๆกับ2เวลาที่เราเขียนลงไปเราซื่อตรงกับตัวเองเราจริงใจกับตัวเองมากแค่ไหนค่ะอย่าใช้วิธีเขียนตอบแบบเด็กดีนะแบบที่แบบถ้าตอบแบบนี้คุณครูจะให้คะแนนพิเศษถ้าตอบแบบเนี้ยคุณพ่อคุณแม่จะชื่นชมอย่าเอาวิธีการคิดแบบนี้มาใช้ในการเขียนบันทึกนะคะเวลาที่เราเขียนบันทึกมันคือการทบทวนตัวเองทำความรู้จักตัวเองเก็บเล็กผสมน้อยแบบนี้มากเข้าในทุกๆวันแต่ถ้าเกิดเราเอาอคติแบบนี้มาใส่นี่คือคำตอบแบบที่มันควรจะถูกต้องแบบที่ผู้คนจะชื่นชมถ้ามีสักวันหนึ่งมีใครมาแอบอ่านบันทึกของฉันเขาจะต้องรู้สึกชื่นชมว่าฉันเป็นคนดีอย่าเอาความคิดแบบนั้นมาใช้ค่ะเพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยจากการเขียนบันทึกแทนที่เราจะกวนน้ำให้ใสสิ่งนี้มันจะกลายเป็นการกวนน้ำให้ขุ่นอีกแล้วนะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับการเขียนบันทึกก็คือลงมือทำให้สม่ำเสมอกับ2คุณจะต้องซื่อตรงจริงใจกับตัวคุณเองค่ะเวลาที่เราตอบคำถาม3ข้อนี้ก่อนนอนเนี่ยมันจะเป็นการทำให้เราได้ทบทวนตัวเองนะคะทั้งความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำที่มีมาตลอดทั้งวันช่วยให้เราได้แบบคามดาวสงบจิตสงบใจตัวเองลงเตรียมพร้อมสู่การสิ้นสุดวันแล้วก็เข้านอนค่ะแล้วเพราะว่าคำถามสุดท้ายเนี่ยมันคือบวกการกระทำเล็กๆอะไรที่เราจะลงมือทำนะคะมันจะเป็นการ motivate ตัวเองเล็กๆก่อนนอนค่ะแล้วพอเราตื่นขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเราจะจำได้ว่าเราสัญญากับตัวเองไว้ว่าเราจะลองทำอะไรแล้ววันนั้นเราก็จะลองลงมือทำสิ่งนั้นดูนะคะนี่แหละค่ะ3คำถามง่ายๆบวกลบถัดไปที่คุณเองก็สามารถลองหยิบไปใช้วันนี้ได้เลยค่ะแล้วคุณล่ะคะปกติเขียนบันทึกหรือเปล่าเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัทจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์สวัสดีค่ะ